รีวิวท่อเงียบนะครับด้วยกระสุนบุลเลต3 นัดนะครับกับท่อ9 มมครับยิงด้วยปืนก๊อกนะครับงานอัศวินครับรอชมครับสไลด์ล็อกนะครับยิงหมดไม่มีติดขัดครับ